สวัสดีครับผมเตือนไว้ก่อนเลยนะฮะหยุดดูได้ตอนนี้หยุดดูเลยนะฮะเตือนแล้วนะครับเนื้อหาข้างในนี่ทำเอาคุณไม่เป็นคนเลยนะฮะโอเคครับผมเตือนแล้วนะเพื่อนดูซะแล้วเพื่อนติดเราซะแล้วโอเคในเมื่อดูซะแล้วนะฮะก็ขอต้อนรับนะฮะสู่ make some noise ซอยคอยแนก็คือว่าซอยคอยแนแปลว่าช่วยฉันด้วยนะฮะ make some noise แปลว่าทำเสียงน้อยบางอย่างนะครับก็คือว่าดู Google อยู่นะครับตอนนี้แปล Google นะ make some noise โอเคก็ตรงตัวเลยครับ make some noise ซอยคอยแนโอเคหัวใจหลักๆของผมคือ noise คือขยะนะฮะขยะของเสียงเราจะเอามาทำดนตรีกันนะครับซึ่งเราจะเอาสิ่งผิดพลาดในดนตรีมาทำเป็นดนตรีที่ไม่มีสิ่งผิดพลาดโอเคก็คือผมจะเอาเสียงน้อยเสียงจีเสียงฮัมที่นักดนตรีเขาไม่ต้องการกันนะฮะแต่ผมต้องการกันอย่างเช่นเสียงน้อยก็คือเสียงได้ยินไหมฮะนี่คือเสียง noise noise นะฮะ noise โอเคนี่ก็คือเครื่องมือที่ผมสร้างมานะฮะกะว่าจะทำให้มันดีแต่สุดท้ายแล้วมันก็มีเสียงจีเสียงฮัมโอเคทีนี้เสียงน้อยก็บอกแล้วนะฮะมันคืออะไรมันคือขยะทางดนตรีนะฮะผมจะเอามาทำงานซึ่งผมจะทดลองว่าผมสามารถจะทำดนตรีให้ออกมาเป็นดนตรีได้หรือเปล่าที่ทำจาก noise นะฮะโดยผ่านตัวแปรหลายๆอย่างที่เราเรียกว่าเอฟเฟกต์อย่างเช่นนี่อีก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 เนี่ยฮะผมก็ไม่รู้หรอกฮะว่ามันใช้กันยังไงผมก็ยัดเข้ามาเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่น่าผิดนะครับเพราะผมเรียกมันว่า experiment Later โอเคเราจะไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคฮะไปขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Mix
โอ้โหขยะไม่มีการในสิ่งแล้วมาทำงานที่ไม่มีวันรอ
ขอบคุณครับจุกกู สุดยอดจริงๆ ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง น้องเก่งจริงพี่รู้